เจมินายโฟร์เจอด้วยจริงปะที่ทุกวันนี้เราเริ่มบ่นหน่อยใจแล้วว่าแม่อวยโฟร์มากกว่าเราอีกครับแม่ผมเป็นมัมหมี่โฟร์โฟร์จะเรียกแก๊งว่าแก๊งนางฟ้าแบบว่าหูแต่ละคนแบบนางฟ้าจริงตอนถ้าแบบว่าอายุเท่ากันผมจีบแล้วเนี่ยล่ะเขาถึงโดนตกกันเนี่ยแม่ผมเนี่ยเวลาแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูผมเลยวิ่งไปหาโฟร์ก่อน ก็คือจะไปกอดโฟร์ควงโฟร์แล้วผมก็ยืนอยู่ครับเหรอ แม่ผมก็งอนแม่ผมบอกว่าเนี่ยรักแม่เจมินายมากกว่าใช่รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ4 คนมา4 คนมาโอ้โหแล้วเอาสิไม่แล้วตอนก่อนออกมาอย่างเงี้ยไม่เอาคนเลิศนี่แหละยุคใหม่4 คนเร็วมาอีก2มาเลยขอเพลงเห็นท่าแล้วเนาะเห็นท่าแล้วไปเลยจ้าเห็นท่าแล้วไปเลยจ้ายืนเลยเนี่ยตรงนี้เริ่มตรงนี้อ่ะไปทางขวาก่อนนะถ้าพร้อมแล้วมิวสิกไปนี่ล่ะนี่ล่ะนี่วู้แล้วเปิดแป๊บนึงมึงเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีมึงเบียดกันแบบเก้าอี้ดนตรีช่วยได้หรอเมื่อกี้เหมือนมีคนไปตัดเอ็นเข้ามาเข้าอ่ะมันเดินออกมาอย่างเงี้ยแบบนี้ภาษาใต้เรียกว่าอะไรกรอดชนิดพีขอบคุณมากจ้านี่คือเริ่มต้นหนาตอนเราก็สื่อทอกระเทยนะคะเลยต้อนรับน้องๆในห้องส่งของเราด้วยนะคะจากโรงเรียนพัฒนาการศึกษาบริบาลแก่นเสียเปรียวซ่าแบบนี้แหละยุคใหม่ถูกต้องพยาบาลสายเลือดใหม่รู้เลยว่าตอนแบบว่าจิ้มเข็มน้ำเกลือคือแบบคุณพี่คะน้ำเกลือไม่ค่อยแล่นเลยค่ะได้บื้อวันนี้เก็บเสียงไว้ก่อนเพราะว่าเด็กแขกรับเชิญเพราะเธอจะต้องกรี๊ดหนักกว่านี้นะสุดนะคะแต่ก่อนที่จะไปเจอแขกรับเชิญซึ่งน่ารักเหลือเกินมาเจอกับเรื่องที่ไม่ค่อยน่ารักแต่ว่าก็ยังอยากจะเล่าอยู่ดีเพราะว่าพวกเราจะเป็นคนลุ่มหลงกับตัวของเราเองใช่จ้ะนายไว้ก่อนคำมันก่อนค่ะวันก่อนมันมีอะไรอัปเดตกันบ้างซิไหนพูดอันนี้มันก็มีความเชื่อมโยงกับแขกรับเชิญนิดนึงตรงที่ดิฉันเนี่ยไปขึ้นเป็นแขกรับเชิญให้กับน้องๆมาในงานคอนเสิร์ต LOL Fan Fest อิมแพคนะแต่พอเป็นกระเทยปุ๊บดูเหมือนอะไรก็ไม่เป็นใจให้กับกระเทยเลยยังไงเล่าตั้งแต่เริ่มดิวมาแขกรับเชิญเดี๋ยวให้เจนนี่มามีซีนมอบกุญแจไขภารกิจน้องๆเขาจะเต้นแล้วชนะภารกิจแล้วเราจะมอบกุญแจแล้วเฮ้ยได้ดิไม่ได้ยากอะไรดูไม่ได้ยากอะไรปุ๊บเดี๋ยวนัดซ้อมนะเจนนี่ต้องขึ้นสลิงขึ้นสลิงมาแล้ว1สัญญาณแปลกๆมาแล้ว1ปุ๊บกูไม่เป็นไรขึ้นสลิงก็ยังไม่ยากอะไรไปถึงวันซ้อมจริงทุกอย่างคือดิวหลอกหมดขึ้นสลิงปุ๊บ เสร็จแล้วเจนนี่ตอนเจนนี่ลงสลิงอ่ะต้องอยู่เต้นกับน้องอ่ะ
อีกครึ่งเพลงนะ ครึ่งเพลงหลังไปทั้งหมดกูแบบ ไหนดิวกูมอบกุญแจ มีให้กูเต้นอีก แต่ไม่เป็นไรเจนนี่มันดาวเต้นอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไร วันจริง ทุกอย่างที่กูคิดว่า มันจะเป็นใจไหม ไม่เป็นใจกับกูเลย ทำไมอ่ะ ยังไงมันเริ่ม ออกสลิงมาใช่ป่ะ ออกสลิงมาหนึ่งปุ๊บสองสิ่งที่ต้องตามเราคือกล้อง กับไฟ อีเราอยู่บนเวทีไม่รู้อีอยู่ข้างล่างบอกว่า เฮ้ยกล้องจับเจนนี่ แต่ไม่เห็นเลยว่าเป็นใครเพราะไฟไม่จับ กูลอยไปอย่างนี้แหละ เป็นในมืด มืดเลยมึงพอลอยออกมาปุ๊บอะเราอะอยู่บนเวทีเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อว่าคนดูรู้ว่าคือ คนดูก็จะเห็นเราแล้วเขาจะกรี๊ดใช่ไหมเป็นเกสกรี๊ดมึงเงียบมากไป ไม่มีใครเห็น เงียบ แล้วก็มีคนที่สังเกตเห็นน่ะใน100 คนใน1,000 คนอ่ะมองเห็น เจนนี่คนเดียวหรือเปล่า อะเปิดไม่ค่อยดี ปิดกูต้องเป็นที่จดจำปุ๊บมาแล้วปุ๊บเราครับจังหวะสุดท้ายเฮ้แล้วพอไปถึงตรงกลางปุ๊บมันจะปึ้งใช่ไหมเราก็คิดละปึ้งปุ๊บมึงลองยืนเป็นกูสิปึ้ง ปึ้ง เอามือลงกูปึ้งปุ๊บทุกคนอยู่อย่างนี้ เจมินายยืนข้างหนูกูก็ขอโทษที่กูลืมถามว่ามึงจะโพสอะไรกันปึ้ง บังไปบังเซี่ยวหน้าไปแล้ เรา ว เทียบได้อย่างนี้ กูตอนแรกหันนี้อยู่ รู้ตัวเองเอาตอบกู นี่ ไฟดับแล้ว ไฟดับเลยปุ๊บไฟดับ คือ เลย โดนกันหมดเลยแหละโดนกันโดนบล็อกอ่ะ แต่มันเป็นความสนุกแต่มูททั้งหมดมันก็สนุกมันก็แก้ไขอะไรไปได้ มันก็เป็นฟิลอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นสนุกคอนเสิร์ตที่สนุกสนานที่พี่เจนนี่ได้เป็นจุดลงสร้างสีสันได้เยอะแยะมากมาย และเรื่องบ้งๆเราไม่ใช่มีแค่ครั้งนี้เดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆ จ้ะ เอาไว้มาเล่าต่อในวันก่อนค่ะวันก่อนจ้า วันนี้ยังไงทำไม วันนี้มันเป็นฟิลเธอเลยล่ะ มันเป็นฟิลแบบกรุบกริบ กรุบกรีบ เออ กรุบอุ๊บกรุบออบกรุบกรอบกรุบว้าว เป็นแบบว่าลูกหลานอะเป็นฟิล ไม่ ลูก เป็น ห เรา ลาน น่าจะเหลนโหลนแล้ว เหลนโหลนค่ะ เป็นไปได้ เพราะว่านี่คือเหมือนแต่ออนแต่ออกอะเห็นมันตั้งแต่ตัวเท่านี้ เฮ้ย พอดีพอน้องนั่งคุกเข่านั่นเองดึกจะมีซีรีส์มาให้ดูอีกแล้วเหมือนจะจริงๆแล้วเห็นแบบงานการเขาก็ตลอดเวลา ใช่ งานไม่ได้หยุดเหมือนกันแต่ว่าเอ๊ะเพิ่งนึกได้ว่านี่เพิ่งจะได้กลับมาเล่นซีรีส์ด้วยกันเพราะฉะนั้นคุณเอกขาวของเรานะคะเจมินายโฟสวัสดีนะเด็กๆคิดถึง สวัสดีค่ะ จริงป่ะเมื่อกี้พูดจริงป่ะที่บอกว่ามันตั้งแต่แฟนผมอะไม่ได้หยุดงานเลยถูกป่ะ ใช่ครับใช่ใช่ แล้วตอนนี้ก็คือเพิ่งจะได้กลับมาเล่นซีรีส์คู่กันอีกหนึ่งเรื่อง ถูกต้องครับ หล่อคิดถึงจังเลยอ่ะ งานมันถึงเวลาแล้ว ก็คงไม่ได้หยุดไปอีกยาวๆอ่ะเชื่ออย่างนั้นเหรอ ไปนั่งคุยกันดีกว่าไปนั่งคุยดีกว่า กันจ้า ตั้งแต่ซีรีส์จบอะถามจริงมีวันหยุดได้หยุดยาวๆอะเต็มที่กี่วัน โอ้หยุดยาวๆครับ ก็จะช่วง หลักชั่วโมงหรือหลักนาที ช่วงปีใหม่จะได้หยุดครั้งหนึ่งมาครับ ครั้งหนึ่งเลยครับ ตอนที่ผมไปญี่ปุ่นครับผมไปเที่ยวญี่ปุ่น ใช่เจมส์ก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไปคนละช่วงเวลากันอะไรเงี้ย อันนี้หยุดมันขอหยุดด้วยนะ ไม่ได้แบบไม่มีงานเลย ข นะ อแบบว่าขอไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยกับครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วก็ญี่ปุ่นที่ไปนี่คือไปเช้าเย็นกลับด้วยนะ ไม่สามวัน ว่างอยู่เท่านั้นว่างอยู่เท่านั้นจริงเหรอปีใหม่คือตัวก็ได้หยุดอยู่3 วันเนี่ยนะ ใช่ทั้งปีได้หยุดเลย3 วันเต็มๆครับ โอ้โหทำงาน 363 วันเหรอ เดือนพฤษภาเนี่ยฉันได้ทำงานอยู่3 วันเอง
นั่นคือเป็นวันหยุดของน้อง แต่ทั้งปีน้อง น้องได้หยุด งาน 3 วันเดือนพฤษภาคมฉันทำงานไปได้ 3 วัน สนุกดีครับสนุกดีครับ ขอพี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์ได้หยุดกับเขาบ้างไหม ก็เนี่ยก็น่าจะอยู่ช่วงเดียวกันนี่แหละครับ ตอนที่ไปญี่ปุ่นตอนปลายปี แต่ว่าของผมจะไปคนละช่วงเวลากับโฟร์แต่ว่าเป็นเดือนเดียวกัน แล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวเหมือนกันครับ เหรอ ก็ขออยู่เอา ไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็คือถ้าไม่เวลาว่างก็จะใช้เวลาอยู่กับที่บ้านใช่ไหมอยู่กับครอบครัวใช่ป่ะซึ่งหลังๆนี้เราจะเห็นคุณแม่ ของทั้งสองคน ใช่จะไปเจอคุณแม่น้องโฟร์เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นดาวติ๊กต็อกแล้วว่า ใช่โหตอนนั้นเขามาโม้ใหญ่นะตอน ทำไม เขาไลฟ์ติ๊กต็อกครั้งแรกเสร็จเขาบอกว่าเนี่ยคนดูแม่ประมาณ 50,000 60,000 จริงจังวะเนี่ย แล้วทีเนี้ย ยก คนกดไลค์18 ล้าน คนคนไหนเท่าไหร่นะ 18 ล้าน 18 ล้าน พี่ผมตกใจว่า 18 ล้านคนกดไลค์อะ ใช้ติ๊กต็อกว่าที่มัน แม่เธอเต้นอะไรเหรออโยธยาเมคอัพ แม่อย่างนั้นแบบตักหรือเปล่าแม่แกอะ ไม่รู้เหมือนกันแล้วแม่บอกแล้วผมก็ถามว่าไลฟ์กี่ชั่วโมงอ๋อไลฟ์ประมาณ5 ชั่วโมงมั้ง โอ้โห คนก็นั่งกดไลค์ถึง18 ล้านแล้วพี่ใน แม่ TikTok ทำเกินกฎของ TikTok อีกอ่ะ10ก็ได้ค่ะ แม่ไป 5 เลยอ่ะ เขาได้ไลฟ์แบบนานมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่คุยอะไรอ่ะ เอาแม่เขาก็จะโม้ไปเรื่อยของเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาจะพูดไปเรื่อยแม่ผมเป็นคนชอบพูดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเขาเป็นแบบว่าคนขายของอะไรอย่างเงี้ยขายไม้ขายนู่นนี่นั่นขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเคยได้ไลฟ์กับแม่ไหม เคยครับโอ้ผมไลฟ์ไอจีกับแม่ ปกติผมคนดูประมาณ 30,000 40,000 คนอะไรประมาณเนี้ยมาตรฐานผมใช่ไหมไลฟ์ดูคนดูกับแม่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 คน ดาวดวงใหม่เกิดขึ้นแล้วจริง ไม่ ๆ ไลฟ์แบบ2 คนไลฟ์ด้วยกันหรือว่า หมายถึงว่าผม ไอจีเดียว เข้าเฟรมอย่างเงี้ยเหรอ ใช่มีทั้งแบบว่าเฟรมเดียวกันแล้วก็แม่ไลฟ์คนละอันด้วยอะไรเงี้ยรู้สึก ตาย engagement ดีขนาดนี้ พี่ถาชวนแม่ไปเล่นซีรีส์ ยัง จริงแล้วโอ้โหไอ้นี่เข้าเต็มเลยลูกค้าเข้าเต็มเลย แป๊บเดียวแม่ไปเอาติ้งปีนี้ด้วยเปิดตัวเป็นศิลปินใหม่ แล้วโอ้แล้วเขาก็เขียนไบโอด้วยผมขำมากเลย ไบโอแม่ในไอจีเหรอเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร ติ๊กต็อกแบบว่า For contact ติดต่องานที่อีเมลของเขาเขาก็จะเขียนอีเมลของเขาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนติดต่อแม่มาเยอะมากเลยนะ แต่แม่ว่าจะรับสัก 200,000นะต่อคลิปวิดีโอผมบอกว่า 200,000 เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วผมว่าแม่ว่าแม่ขี้เกียจทำอ่ะไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ย เลือกงานแล้ว เรื่องงานแล้วใช่แล้วติดต่อเดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวจะไปถ่ายกับงานกับแม่ด้วยใช่ลูกค้าก็ติดต่อมาอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกจะเป็นผลิตภัณฑ์วัยรุ่น สักพักเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อครอบครัว น้ำยารองห้องน้ำหรืออะไร ดีจังเลย แม่ฉันเคยพยายามจะเล่นไอจีเหมือนกันน่ะแล้วอีท่าไหนไม่รู้เล่นไปลงรูปไปได้สัก6 รูปมีคนมาแฮกอ่ะตอนเนี้ไอจีแม่ฉันอ่ะเป็นผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่ แฮกไปเลยเหรอ แฮกไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปโป๊อ่ะแบบเป็นรูปแบบ หูยยอดฟอลหลักหมื่นแน่เลยโดนแฮกอ่ะ มี6 รูปยอดฟอลมันจะถึงสัก700อย่างเงี้ยแล้วก็ชื่อก็เป็นชื่อนามสกุลแม่กุหลาบแม่ไม่เปลี่ยนแม่ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยแต่รูปโปรไฟล์เอ็นดูชวนแม่ไปเอาติ้งสิเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวให้พี่ถาเซ็นสัญญา ไม่เขาบอกว่าเจมินายดูไลฟ์โพสต์กับแม่ด้วยเหร ผ อ มดูตลอดเลยผมชอบมากเขาแบบเขาตลกอ่ะ เหมือนเป็นพิธีกรของตัวเองได้อ่ะพูดไปเรื่อยแต่แม่ชอบบอกว่าโฟร์พูดอีสานไม่คือ มันบอกคือ มันบอกแมน ห้วยบักนี่คือว้าวบ่คือแท้อะไรเงี้ย อันนี้ฟิลมาอันนี้ฟิลมาอันนี้ คือ ฟิล บอก มา ว่าว้าวบ่คือเพราะว่าผมอ่ะแม่ผมไม่ได้พูดภาษาผมไงแต่ว่าจะพูดกับยายอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างที่2ก็คือจะด่าผมภาษาอีสาน แล้วเวลาเขาแรปนี่เขาแรปยังไงฟิลเขาประมาณไหน โอ้ยบักเลยรอดว่าโอ้มีคำโหหลายอย่างเลยผมเรียนรู้ภาษาอีสานเยอะมากจากแม่ผมนะตอน มัน แม่ แห้งคักแน่ จาก นอ การ น ด่า การด่าอะไรเงี้ยจากการสั่งสอนเวลาสั่งสอนเป็นภาษาอีสานอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะฟังอีสานออกหมดเลย มันเจ็บปะมันเจ็บปะหรือมันตลก มันเจ็บเด้ ไม่โพสต์แต่โพสต์พูดอีสานแล้วน่ารักมากเลยอะ แล้วน่ารักอ่ะ น่ารักปะ
อุ้ยมันน่ารักอะแกพูดภาษาอีสานหนึ่งคลิปขอหนึ่งคลิปพูดเป็นภาษาอีสานเลย ได้เลยครับ แต่แม่เจมส์นี่ก็แม่เจมส์ก็ไม่ใช่เบา แม่ผมไม่มีไลฟ์นะ แต่แม่เนี่ยเวลาอย่างเช่นสมมติเวลาถ่ายรูปนะแม่ค่อนข้างเป็นคนแบบวางเฟรม ใช่คือแบบเวลาที่ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมถ่ายรูปให้แม่ แม่จะบอกว่าถ่ายยังไงได้ให้ขายาวแล้วก็ห้ามอ้วน นี่แหละ ผมก็แบบอะไรวะต้องซื้อกล้องอะไรยังไงเนี่ยแต่ก่อนมันจะมี ต้องถามพี่ กล้อง เอ ที่ สุภา เรียก ชัยมา แต่ก่อนมันจะมีกล้องที่เรียกกล้องฟรุ้งฟริ้งโอ้ยซื้อช่วยอะไรไม่ได้เลย ผมก็เลยบอกจ้างตากล้องไหมเวลาไปเที่ยว แล้วจ้างไหม ตอนล่าสุดผมไปญี่ปุ่น ผมไปเล่นสโนว์บอร์ดใช่ไหมผมก็จ้างตากล้องของผมแบบเพราะว่าผมเล่นสโนว์บอร์ดไม่มีใครตามถ่ายผมได้อะผมเลยจ้างตากล้องแล้วก็ถ่ายเลย สรุปแม่ขโมยตากล้อง เอาไปถ่ายตัวเองเลิศแล้วถ่ายตัวเองคือไม่ได้ถ่ายตัวเองเล่นถ่ายตัวเองอยู่ข้างล่างอะไอ้ตรงลานข้างล่างอะแล้วก็ถ่ายตัวเองขึ้นไปแล้วก็ นี่แหละ นี่แหละอันนี้แม่ของแท้ ถูกต้อง ใช่ เช่าของมาเพื่อถ่ายรูปไม่ได้มาเพื่อเล่น เลิศ อ๋อ ทุกอย่าง คือพวกบอร์ดพวกสกีอ่ะก็เช่ามาเหมือนกัน ต้องเช่าเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีของให้เขาแบบมีพร็อพอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูว่าไปถึงสถานที่นั้นจริงๆ ยาก จะเล่นมาแม่เล่นมั้งไหม ก็เคยพยายามเล่นแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าตูดถลายก็เลยไม่เล่น แล้วรูปไม่สวยด้วยไงทะเลติงอ่ะ แต่จริงป่ะเนี่ยจริงป่ะที่ทุกวันเนี้ยเราเริ่มบ่นน้อยใจแล้วอะว่าแม่อวยโฟร์มากกว่าเราอีกครับ แม่ผมเป็นมัมหมี่โฟร์ หรอ คือแม่เป็นมัมผมใช่ไหม เออ แต่ว่าเป็นมัมหมี่โฟร์เพราะว่าแบบรู้สึกว่าอุ้ยลูกเอ็นดูจังเลยแล้วทั้งแก๊งแม่ผมอะโฟร์จะเรียกแก๊งว่าแก๊งนางฟ้าจะเป็นแก๊งที่ เขา ผม สวยไงเขาสวยหูแต่ละคนเนี่ย หูไอเรามันก็อยู่เป็นเนาะ พอเจอลูกนี้เข้าไปนี่ไง แบบว่าหูแต่ละคนแบบนางฟ้าจริงตอนถ้าแบบว่าอายุเท่ากันผมจีบแล้วอ่ะ นี่แหละเขาถึงโดนตกกันนี่ไงโอ้โหโง่หัวไม่ขึ้นนี่ไงก็เลยแบบชอบโพสต์กันทั้งแก๊งเลยแล้วก็แบบโอ้ยเอ็นดูโฟร์สุดแม่ผมเนี่ยเวลาแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วถ้าเจอผมหลังเวทีหรือเจอผมกับโฟร์เนี่ยวิ่งไปหาโฟร์ก่อน ก็คือจะไปกอดโฟร์ควงโฟร์แล้วผมก็ยืนอยู่ข้างๆเหรอ แล้วแม่โฟร์ก็คือมาดุเจมินายเป็นภาษาอีสาน บอกคือ ไม่ใช่ก็ด้วยความที่ผมไปแม่เจมินายก็จะมากอดมาเล่นกับผมจะไปเล่นกับแม่เจมินายใช่ไหมแล้วแม่ผมก็งอน แม่ผมบอกว่าเนี่ยรักแม่เจมินายมากกว่า ใช่ ก็บอกว่าไม่กอดแม่เลยไม่ก็อะไรแม่เลยอะไรเงี้ยปกติผมไม่กอดแม่อยู่แล้วไง อ๋อเหรอแต่เราไปกอดแม่เจมส์ ใช่ เนี่ยเหร กอด อ แม่เจมส์สลับกันไหม ฟังดูเหมือนเป็นพล็อตซีรีส์เรื่องใหม่ของบริษัทได้เหมือนกันเนาะ เผื่อผมจะพูดภาษาอีสานได้บ้าง เผื่อจะเป็นลูกเซี่ยวด้วย นี่จริงๆเพิ่งรู้ว่าโฟร์มีเชื้อสายเวียดนามเหรอ ใช่ครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน พาแป๊บนึงใครเพิ่งรู้กันแป๊บนึง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพิ่งรู้เหมือนกัน ฮะ แม่ นี่เพิ่งรู้นี่ก็ ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วรู้หลังยายไหมครับ รู้เพราะยายบอก เราทำไมอ่ะ คือแม่ไลฟ์ติ๊กต็อกอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วเขามีแฟนคลับถามว่าโฟร์เป็นลูกครึ่งอะไรผมก็เป็นลูกครึ่งแบบว่าไทยลูกครึ่งจีนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโฟร์น่ะมีเซี่ยวเวียดนามด้วย แม่พูดเหรอ แม่พูดอย่างงี้ คือแม่โพร่งออกมาในไลฟ์เลย ใช่แล้วแฟนคลับเขาก็งงกันอยู่ดีๆโฟร์มาลูกเซี่ยวเวียดนามได้ยังไงอะไรเงี้ย ไม่เคยมีข้อมูลนี้เกิดขึ้นมาก่อน ใช่แล้วผมก็ไปถามแม่แม่บอกว่าเนี่ยโฟร์อ่ะ เนี่ย ถ้าเริ่มต้นคำนี้ปุ๊บจะเหมือนยา ยาวละ เนี่ยโฟร์อ่ะตาเธออ่ะรู้ไหมตาเธอปู่ของตาเธออ่ะอย่างงนะ ปู่ของตาเธอ ปู่ของตาเธอก็คือปู่ทวดของเธอน่ะ ปู่ทวด โอ้ว้าว เขาอ่ะหนีเป็นนักรบสงครามแล้วหนีมา จริงจังวะเนี่ย หนีมาอยู่แถวอีสานคน ว่ายน้ำ แถวนครพนม ก็คือเป็นคนเวียดนาม แถวสกลนครนครพนมแถวนั้ ใช่ น แล้วก็มาแบบว่าแล้วอะไรนะปู่หล่อมากปู่เหมือนดาราอะไรนะชื่อว่าอะไรนะแซม พี่แซมยุรนันท์เหรอ แซมยุรนันท์ ก็มีทรงนะก็มีทรงนะ อันเนี้ยเธอดูเหมือนจะมีเชื้อสายฝรั่งด้วยนะ ว้าย โอ้โหมาทั้งเวียดนามมาทั้งฝ เพ รั่ง ราะว่าปู่เธอหน้าเหมือนฝรั่งผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมต้องเชื่อหรือเปล่า แต่แม่ไล่สาแหลกแล้วล่ะ แม่ไล่สาแหลกเล ใช่ ย แต่เวียดนามมันน่าจะจริงอยู่ ดูมีทรงนะดูมีทรงเพราะว่าแถวๆนั้นมันก็ดูคนแถวนั้นเขาก็จะเป็นฟิลแบบอิทธิพลมาทางนั้นนะ ใช่ เอ๊ะ ฉันจำได้ว่าครั้งก่อนที่เคยคุยกันน่ะ ที่มารอบที่แล้ว
ใครเป็นคนกลัวเงาตัวเองนะ อ๋อผมเอง โพสต์กลัวเงา แต่ไม่กลัวตั้งแต่เด็กแหละ ไม่กลัวแล้วเหรอเธอไม่กลัวอะไรมั้งเหรอพี่เจมส์คนที่เขากลัวอะไรมั้งไหม เจมส์กลัวผี อุ้ยเหรอ เจมส์มันกลัว โห ผี โพสต์ก็กลัวผี ผมอาจจะดูเป็นคนกลัวผีมากกว่านะแต่คนที่กลัวมากกว่าผมเนี่ยคือเจมส์มินาย หล่อทำไมอ่ะ เอาจริงกลัวขนาดไหนจังหวะช็อตแบบสุดๆเลยเขากลัวขนาดไหน ก็เวลาไปนอนโรงแรมเนี่ยมันจะมีริมหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยมันจะน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย นอนริมไม่นอน เขาจะไม่มีทางนอนริมหน้าต่างเขาจะรีบแบบว่ารีบเวลาเข้าโรงแรมเขาจะ เขาเรียกว่า วางของไว้ใกล้ห้องน้ำ กลัวแอร์มันตกไงมันหนาวไง หล่อ คือยังไงเรากลัวว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งแล้วแบบเลื่อนมาแล้วแบบ แต่เมื่อวานเรื่องราวเมื่อวานเลย ไม่เมื่อวานด้วยซ้ำประมาณเที่ยงคืนของเนี่ยวันที่ผ่านมาผมไลฟ์ใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆผมไลฟ์อยู่ดีๆแบบผมก็เปิดเพลงอยู่ดีเพลงปิด แล้วเพลงปิดไปสักพักผมก็แบบก็ไม่ได้คิดว่าอะไรคิดว่าเน็ตหมดอะไรครับแต่สรุปเพลงเปิดขึ้นมาอีกรอบพามไลฟ์อยู่แล้วก็แบบอ้าวกูทำไงดีแล้ววะเนี่ยแล้วก็แบบอยู่ดีเพลงก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิดอีกรอบ แล้วก็หลอนกลางไลฟ์ไปเลยอย่างนั้นเหรอ ทุกคนไปดูกันได้เลยน่าจะมีคนเซฟไลฟ์ไว้อยู่แบบงงมากอยู่ดีๆก็แบบเปิดปิดเพลงของตัวเองอะ เธอกลัวผีอย่างเงี้ยสมมติเวลาไปนอนต่างจังหวัดนะเธอเป็นโรคนิสัยว่าจะไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเข้าห้องน้ำต้องเรียกเพื่อนไปยืนเฝ้าปะ อ๋อไม่ อันนั้นกลัวเพื่อนมากกว่ากลัว แล้วเวลาอาบน้ำเธอหันหลังชนเลยนี่ปะผนังปะ เฮ้ยผมเวลาล้างหน้าอะไรเงี้ยผมจะไม่หลับตา ผมจะเปิด แล้ว ตา มันเป็นยังไงช่วยบอกวิธีการล้างหน้าในการไม่ให้ผีมาหลอกคุณได้ยังไงคะ นี่อย่างนี้ แล้วก็เอาน้ำปากเอาก็ผมก็อย่างเงี้ยให้น้ำมันไม่ไหลอ่ะ เอามือกันไว้ อ๋อมือกันฝักบัวหล่นใส่ตายนั่นเหรอ ก็อย่างเงี้ย แล้วเธอล้างก้นยังไงเธอล้างจักรแลยังไงอ่ะ ไม่ใช่ก็ล้างตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปล้างตรงอื่น อ๋อ แต่ถ้าจังหวะเนี้ยเราถูแล้วหลับไปอย่างนี้แล้วถูไปอย่างนี้ปุ๊บไม่ได้ ไม่ได้กลัว นึกว่าต้องเอามืออย่างเงี้ยแล้วสมมตินี่ฝักบัวใช่ไหมซักใช่ครับนี่คือเจมินายเวลาอาบน้ำ อาบน้ำเปิดมันจะเทคนิคแกดีอ่ะดีเพราะว่าเดี๋ยวแกจะชอบมาตอนฉันอาบ นั่นเองสนุกสนานกับเจมส์โฟน คุยเราคุยแต่เรื่องไปเละไปแท้เลยไม่ได้คุยเรื่องซีรีส์ที่เขากำลังจะกลับมาเล่นเลยอ่ะ ในช่วงหน้านะคะในท็อกกระเทยค่ะ พล็อตเรื่องมันคือยางลบเนี่ยถ้าสมมุติเราเขียนชื่อลงบนยางลบแล้วเราใช้ยางลบหมดเนี่ยเวลาเราจะอยากรักกับใครอยากสมหวังกับใครอ่ะมันจะสมหวังในคนนั้น และคนนั้นไม่คิดว่าฉันขโมยของเขามาเหรอ อ๋อเพราะเป็นชื่อเขา ชื่อเขาอ่ะ ยังลบ ก็จะไปคิดว่าแต่จริงๆพวกพี่3 คนก็มีคนเขียนชื่อเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่ในยังลบ ใช่ อยู่ในเดทโน้ต ใช่สาบแช่งจ้ะ และก็ซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก ก่อนจะไปพูดถึงซีรีส์ก่อนหน้านี้มีงานใหญ่ที่โอ้โหจัดไป2 วันเต็มด้วย ใช่ครับ LOL แต่พี่เจนนี่ก็ไปด้วย แวบแบบ ใช่ แวบจริงแบบไฟฟอลโล่ไม่ ลอย จับ ลงมาเลย ลอยลงมาพอลอยลงมายืนสักพักนึงแล้วจบปึ้งจบไฟปิด ไปแล้ว วิ่งเข้าจบ ไม่แต่มาโชว์ของผม ใช่เท่ เท่ ถูกต้อง ดีไหมพี่เจนนี่เขาทำได้น่าประทับใจไหมคะ ดีครับดีแต่ผมไม่เห็นเลยนะ เพราะว่าพี่เจนนี่ลอยมาใช่ไหม ลอยมา แล้วก็ข้งหลัง ลอยมาแล้วอยู่พายข้างหลัง แล้วก็นู่นนี่ไปจนจบกูก็อยู่ข้างหลังตลอด แล้วรู้ไหมที่พี่เจนนี่ลอยไม่ได้ใช้สลิงเลยนะเขาลอยของเขาได้เอง จริงแกพี่ได้ค่าตัวเพิ่มนะวันนั้น เพราะว่าค่าสลิงไม่ต้องจ่าย ลอยไปเลย รอบนี้เห็นแบบเวลาซ้อมมันค่อนข้างไทยถูกปะ ใช่ครับ เหมือนแบบ17 คนน่ะซ้อมกันจริง ๆ แบบรวมกัน17 คนน่ะกี่ครั้งอ่ะ โห ครั้งเดียวเองปะ ถ้ารวมกันเลยก็น่าจะ2 ครั้งมั้งครับ หมายถึงรันรอบหนึ่งแล้วก็รันที่ ที่ Impact Impact อีกรอบหนึ่งแล้วก็วันจริงครับ ใช่จริงๆพอมันอยู่รวมกันขนาดนั้นนะวุ่นวายไหมยายนุกเขาผมงอกหรือยัง วุ่นวายมากครับ วุ่นวายมาก ใช่ เพราะว่าแบบแต่ละคนก็จะมีไมค์ของตัวเองนะครับแล้วก็คือแบบทุกคนอ่ะ
ก็เหมือนจะอยากร้องอยากจะพูดอยากจะอะไร แล้วก็คือทำตามใจตัวเอง แต่ละคนก็17 คนที่อยู่บนเวทีอะก็พูดแพร่มๆอะไรกันไม่หยุดเลย แล้วแบบพี่เขาก็บอกเอ้ยคนนี้ยืนบล็อกกิ้งตรงนี้คนนี้ยืนบล็อกกิ้งตรงนี้ จุงก็รอการละครั้งหนึ่ง ความจูงโอ้จูง จุงนี่คือพลังเสียงสุดมาก โชว์พลังเสียง สุด อยู่ มาก ตอนซ้อมก็โชว์ตอนพูดก็โชว์อีกคนนึงก็พูดคุยกันเมาส์อะไรกันไม่รู้อีก แต่ คน บนเวทีไม่โชว์เนาะ ไม่โชว์ แซว เวลามาซ้อมรวมกันทีเดียวมันจะเหมือนจะแบบวิยังจับจังหวะไม่ถูกอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ดีนี่ ดี ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตของเธอ2 คนอีกแล้วนี่ ใช่ครับใช่ คอนคู่เหรอ ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมีเร็วๆนี้แฟนๆรอติดตามแล้วก็แต่คิดว่ารอบเนี้ยน่าจะมาใกล้ๆกับผลงานเราจะเชื่อว่าทุกคนคิดถึง จ้ะ นะคะกับซีรีส์ที่ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเขียนรักด้วยยังลบไงเธอ จะไปเขียนได้ยังไงยังลบมันเอาไว้ลบทุกคนจะไปเขียนอะไรกันอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะมันคือฟิลไหนหรอมันคือฟิลไหนล่ะ ฟิลไหนหรอ ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาโปรโมทหน่อยนิดนึงก็จะเป็นเรื่องราวของ2 คนเป็นหลักครับอะตอมครับผมรับบทเป็นอะตอมครับเจมินายรับบทเป็นกองทัพครับอะตอมเนี่ยก็จะชอบอีกคนหนึ่งชอบมัดหมี่ครับในเรื่องก็จะเป็นป่านครับชอบมัดหมี่แล้วทีนี้เขาก็จะเขียนชื่อลงบนยางลบอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะพล็อตเรื่องมันคือยางลบเนี่ยถ้าสมมุติเราเขียนชื่อลงบนยางลบแล้วเราใช้ยางลบหมดเนี่ยเวลาเราจะอยากรักกับใครอยากสมหวังกับใครอ่ะมันจะสมหวังในความรักใช่ สมมติเขียนชื่อคอยแล้วก็ใช้อันนั้นจนกว่ายังลบจะหมดก้อนความรักมันก็จะเป็นจริงขึ้นมา โดยการแอบรักอย่างนี้เหรอเหมือนแบบฉันเขียนชื่อแบบว่าฉันรักคนนี้ปึ๊บและไอ้คนนั้นไม่คิดว่าฉันขโมยของเขามาเหรอ อ๋อเพราะเป็นชื่อเขา ชื่อเขาอ่ะ ก็จะไม่คิดว่าก็จะไม่คิดว่าเราขโมยเขามาหรอกโฟเจอมาเขาเขียนลบฉันไปทำไมจะเขียนชื่อไว้นี่ นั่นเลยสิ พี่ขโมย พี่ขโมยเป้า ครูคะพี่ขโมย กูไม่ดูแล้วนะจบ EP 2กูไม่ดูแล้วเป็นพอดแล้วเป็นนี้คือจบแล้วนะ ใช่แต่จริงๆพวกพี่3 คนก็มีคนเขียนชื่อเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่ในยังลบ จ้า อยู่ในเดทโน้ต ใช่สาบแช่งจ้ะ ใช่พร้อมกับเหมือนมีเขียนวิธีอะไรไม่รู้ไม่แน่หรอเรื่องนี้ดีไหมเรื่องนี้แบบมันก็จะเป็นความ เรื่องนี้ดีมากครับภูมิใจนำเสนอมากๆครับผม เออ ทุ่มเทมากกับเรื่องนี้ครับเพราะว่าต้องตัดผมใหม่ด้วยตัดผมให้เป็นทรงนักเรียนตัดผมสั้นอะไรเงี้ยอันนี้ยาวขึ้นละแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูซีรีส์อันเก่าด้วยต้องทำกันบ้านหลายอย่างเลยอะไรเงี้ยให้มันเป็นตัวละครมากที่สุดอะไรเงี้ยผมเจมินายแล้วก็เพื่อนๆมันจะมี5 คนนะเป็นหลักมีเจมินายโฟร์โชกุนป่าดแล้วก็อังเปาครับใช่ก็จะตั้งใจกับเรื่องนี้มากครับ กะอันเนี้ยกับเทียบกับแฟนผมอะว่าพอเธอสนิทกันแล้วอะแล้วพอเธอสนิทไปไหนมาไหนเจอกันแบบปีละ300 กว่าวันอย่างเงี้ยพอกลับมาเล่นอย่างงี้กันอีกรอบแบบเธอว่ามันง่ายขึ้นหรือยากขึ้น ง่ายขึ้นหรือยากขึ้นเหรอ ง่ายขึ้นด้วยความเข้าใจกันแบบเข้าใจว่าคนนี้จะมาเวไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเก็ตกันง่ายขึ้นจะซิงค์กันมากขึ้น ตอนแรกอ่ะผมก็กล้ากลัวๆเพราะว่าก็เล่นเรื่องแรกด้วยกันแบบไม่เคยไอ้นี่อะไรมาก่อนแล้วก็แบบคราวเนี้ยพอมันได้รู้จักกันมาแล้วอะไรเงี้ยก็ความเขินก็ลดน้อยลงครับ เป็นเพราะเรากุ๊กกิ๊กกันบ่อยด้วยหรือเปล่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้โจมาเดย์ how about you man แต่ผมแต่ว่าผมกับการผมรู้สึกเหมือนเดิมตั้งแต่เหมือนตอนที่ถ่าย แฟนผม เลยครับ คือยังไงเหมือนเดิมยังไง ก็รู้สึกแบบว่าเวลาเข้าถ่ายแล้วใจเต้นครับใจเต้นใช่อาจจะเป็นตัวละครหรือเปล่าหรือว่าเป็นโฟนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรที่ใจเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าอินไปกับบทเลยใช่รู้สึก ว้ายทำไมเขินแล้วทำไมเขาของล่ะ เขินแล้วมึงแรงเยอะเนาะเขินแล้วแรงเยอะมาก มันมือไม้มันวางมันไม่ถูกมันต้องจับอะไรสักอย่าง ใช่ครับก็รู้สึกอาจจะรู้สึกตามตัวละครแหละอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าใจเต้นแล้วก็ นี่ติดตามกันได้ทางจิม25 นั่นเองนะคะบ้าจังเลยอ่ะในเรื่องนี้เป็นไงเนี่ยพวกนี้เธอยังมีแบบโอ้ หนักไหม หนักมากนี่ มากครับไม่แบบว่าไม่ไหวเลยครับใช่ เหรอ ใช่แต่ก็ต้องสู้ครับใช่ต้องสู้ ชนะเนาะคณะของเธอคือคณะอะไรนะ บ้าสายครับ เป็นทำไมมันฟังแล้วกุ้มใจขนาดนั้น คณะอะไร คือเมื่อก่อนฉันไปเจอน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าแบบอยู่จุฬาอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาถามคณะอะไรอ่ะเขาก็อธิบายเป็นบ้าทรายคืออะไรนะ อธิบายไปจนจะแบบอ๋อรู้แล้ว
คณะเจมินายใช่ไหม จบใช่คณะเจมินาย ใช่เหมือนคณะใหม่ไงแล้วเหมือนอธิบายไม่ถูกอ่ะคนก็จะแบบอันนี้คือคณะคณะเจมินายจบไม่ต้องใช่เธอคิดว่าจะขึ้นเป็นคณะบดีของคณะ ตอนเนี้ยผมต้องไปอ้อนวอนคณะบดีก่อนตอนเนี้ย เหรอ ใช่แต่ว่าก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกธุรกิจการเป็นผู้บริหารอะไรฟิล BBA นิดนึงครับ อู้ดีจังเลย แล้วของเราอ่ะของเรานิติศาสตร์ปะ ใช่ครับเป็นเด็กกฎหมายครับ เหรอ ครับผม เธอท่องเยอะนะ ท่องเยอะมากครับ ประมวลต่างๆ มาตราต่าง น่า เธอเรียนกฎหมายเนี่ยเธอคิดว่าเธอจะใช้เวลาอีกสักกี่ปีเธอถึงจะไปนั่งกับพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยโหนกระแส อ๋อ แทนท่าน เป็นทนายใช่ไหม ใช่ใช่ นายโฟน ต้องใช้เวลาก่อนนะครับ เออ ใช่ใช่ หรอเธอติดหนวดซิแล้วใส่สูทแล้วเธอจะดูคูล จะได้ดูภูมิฐาน เดี๋ยวไป โบ๊ทอะอยากไว้หนวดนะ เหรอ เขาบอกตอนโตเขาอยากไว้หนวด ตอน LL ใช่ไหมผมพักงานไปซ้อมใช่ไหมแล้วทีนี้ไม่ได้โกนหนวดรู้สึกว่า ขอแล็กซีน ถ้าผมไว้ขอแล็กซีนด้วย ไม่เราต้องลองดูไงถ้าเธออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันต้องเห็นภาพชัดนะครับพี่ ผมลองไว้เลยผมลองไว้แบบว่าให้มันแหลมๆนิดหน่อย เข้มๆ เข้มๆนิดหน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมแก่กว่านี้แล้วผมไว้หนวดอ่ะเฮ้ยมันเท่นะ โคตรเก่า คิดเองด้วยเหรอ มันเก่า โคตรเก่า เอาจริงๆก็คิด แล้ว ขึ้นนักเลงเก่าอะ ว่าอะไรแล้วเรารู้กฎหมาย ใช่ ทีนี้เธอลองพูดกฎหมายที่เธอชอบสักข้อหนึ่ง เดี๋ยวเราลองพูดธรรมดา พูดแบบเป็นฟีลว่าเป็นในลุคนี้ ครับคุณเจมินายเนี่ยมายุ่งกับสินทรัพย์ผมไม่ได้นะ เพราะว่าผมมีกฎข้อนี้อยู่ คุณไม่สามารถมาทำการอะไรในสินทรัพย์ของผมได้ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของทรัพยสิทธิ์ของสินนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่ดู โอ้ น่า ฟัง เชื่อถือ ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ ใช่ต้อง ต้องยังไง ถ้ายังไงก็มันยังไม่มา มันยังไม่มี แต่ถ้ามี power ปุ๊บบารมีมันเกิดขึ้น เราโตขึ้นหน้าที่การงานความโด่งมันขึ้นมาจริงวิน่าเชื่อถือเรื่องคนทำอย่างเงี้ยแล้วคุณว่าฟังซะคุณคะ ลุงเป่า อันนี้คือฟีลเป็นสารไข่ฟงเลยล่ะ หรือว่าจะเด็กกว่าเดิมพี่ เอ็นดูจังเลย อันนี้คือ พูดเอาออกได้แล้วลูกพูดเอาออกได้แล้วลูกเอ็นดูนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะเพราะว่าช่วงที่เขาถ่ายเนี่ยคือช่วงที่แบบช่วงเริ่มเรียนเลยช่วงเรียนเลยใช่ป่ะ ใช่ครับ หนักหนาแล้วก็ตั้งใจกันมากนะคะสำหรับ My Love Mix Up เขียนรักด้วยยังลบ ยังไงล่ะเกมเราก็ต้องเล่นนะ ๆ เด็กๆ แบบไปรุ่นมันชอบเล่นเกมอยู่แล้ว ใช่ ช่วงหน้ากลับมาเล่นเกมกับพวกเราและเจมินายโฟจ้า จะบ้าตาย แคตตากรีโป่งแตกกันนะคะนก เมอร์ซี่กันแดดวิซีสูตรโทนอัพผิวดูใส ปกป้องด้วย 9 UV ฟิลเตอร์โฟร์เลือกเมอร์ซี่ ไม่ชอบเกมนี้เลย เนาะ มันแตกเลยอะค่ะ คุณผู้ชม มันแตกใกล้หัวเกินอะ เมื่อกี้ถามว่าโฟกับเจมส์กลัวลูกโป่งปะ ไม่กลัว ไม่กลัวเลยครับ มันน่ากลัวกว่าที่เธอคิดไว้มากจริงๆ ใช่ หรือเราเปลี่ยนเป็นระเบิด อะไรนะ เราไม่กลัวลูกโป่ง อย่าเล่นถึงตายเลย หรือเราเปลี่ยนไปนี้ได้มาเงาดีกว่า ใช่ วันนี้จะเล่นเกมแคตตากรีโป่งแตกกันนะคะโอเคกติกาไม่ได้มีอะไรยากเลย ก็จะมีแคตตากรีนะ อันเนี้ยตอนนี้สติหลุดกันหมดแล้วใครพิธีกร มีแคตตากรีให้แล้วก็ตอบสิ่งที่อยู่ในแคตตากรีนั้นไป ทุกคำตอบลูกโป่งมันจะใหญ่ขึ้นนะคะแตกในใครคนนั้นก็แพ้ไปก่อนตกรอบไปก่อน เพราะฉะนั้นแคตตากรีแรกนะคะ เริ่มที่คุณยายก่อนนะคะ เสียงสัตว์ที่คนชอบเรียนแบบ มัน ให้อ น้ อก อย เสียง อะ เลยพร้อมแล้ว1ให้พูดชื่อสัตว์แล้วก็ทำเสียงนั้นนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มกับหมาฮ่อง แมวเหมียวเหมียว วัวมอมอ เฮ้ยตัดแล้ว เร็วเดี๋ยวนเร็วกตะกี้แซด
ลูกโป่งโดนหัวกูด้วย มันไม่กลัวหรือกันเลย ไม่ใช่นะ คือไม่ว่าจะใครตอบผิดอ่ะ เสียวหมดมาอยู่ข้างๆก็เสียว อะไรโฟดปิวไปแล้วเหรอ ปิวแล้ว โฟดตกรอบไปแล้วหนึ่งโอเคครับแคทโทลิก ยังตื่นเต้นอยู่เหรอ แคตตากรี เกมเมื่อกี้มันจบไปแล้ว แคตตากรีต่อไปนะครับแคตตากรีที่ 2 นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้กุญแจไข มันมีน้อยมากอะ พี่ปิงปองค่ะ ไปค่ะ ประตู หีบกับ โอ้ บ้าน ประตูรถโอ้ยเสียง ล็อกเกอร์ ไอ้ใครมาอยู่ที่กูทำไมมาอยู่ที่กูทำไมเซฟลิ้นชักเหลือแต่กระเทยไม่ไปแล้วกระเทยหรือแม่งตาบ โดยเพราะฉะนั้นเจมินายปิวไปอีกแล้ว เจมกับโฟดว่าใครชนะ ย่ายป่องแปม เอางี้มานั่งตักถ้าระเบิดก็ระเบิดคู่กูอยากเห็น เพราะฉะนั้นโจทย์ที่สามจากพี่เจมินายค่ะ โจทย์ที่ 3 นะครับ เรามักทำป้ายสำหรับอะไร ป้ายเหรอ ป้าย โอเค ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มเลยจ้า ชื่อร้าน หาเสียง แฟนคลับ เตือนหมาดุ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเยี่ยว ระวัง เชียร์นี่ตบไปก่อนเลยจ้า ตอนนี้ขอทีมพร็อพ1 คนนะคะ เอาอันนี้ลงมานิดหนึ่งคุณเชนนั่งเลยนะคะคุณเชนนั่ง แป๊บนึงนะมึงตกรอบปุ๊บมึงเอา ใช่ ใหม่ แล้วจะพี่จะการได้เลยตอนนี้เหลือ2ครับพี่เจมส์เชียร์ใคร เอ๊ะไม่ต้อง ไม่เชียร์เลยได้ไหมพี่ปิงปองแล้วกัน นี่ไงล่ะ พี่เจมส์พี่โฟดอ่ะ ผมว่าพี่เจนนี่จะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ไปยืนเกาะไหล่ คนที่คุณเชียร์เดี๋ยวนี้เลยนะคะ อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะสอกเดี๋ยวมันจะอันตราย อย่ามามีใครอยู่ใกล้ตรงนี้เลย แล้วเมื่อกี้โฟร์เจียป๋อมแปม แบบไปก่อนเลย ไปเลย โอเค พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ เหมาะกับเป็นคำถามที่เหมาะกับช่วงร้อนๆแบบนี้นะคะ หรอ สิ่งที่ให้ความเย็นพร้อมแล้วเริ่มที่พี่ปอก่อนนะคะ ไปค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งค่ะ ตู้เย็น ตู้เย็นค่ะ น้ น้ำได้ค่ะ พัดลม พัดลมได้ค่ะ ำ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ได้ แอ ค่ะ ร์คอนดิชเนอ แอ ร์ ร์ค่ะ เย็นก็คือว่ายาสระผม ยาสระผมแบบเย็น แป้งเย็น แป้งเย็นตะงูค่ะ มิ้น มิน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 มาถามศพ มาหามศพด้วยค่ะ มาหามศพด้วยค่ะ เรียนสมอเล่แล้ว โทษนะคะ ขอปิดตาคนตายก่อนค่ะ ใจไม่สนิท วันนี้คนชนะเป็นปิงปอง มึงกรีดอยู่นานกูเนี่ยถ้ามาถึง นี่ กู นะเขาเรียกว่ามันเป็น strategy อะค่ะ เห็นไหมแล้วนี่ดูคนเชียร์ด้วยค่ะ นี่พอ โอ๊ ที ยโอ๊ยอย่าไปเลือกใครอีกแล้วนะลูก ต่อไปนี้นะคะเอาวันนี้สนุกสนานกับโฟร์เจมินายฝากหน่อยเขียนรัก ครับ ก็ฝากซีรีส์นะครับ เรื่อง My Love Pick Up นะครับ เขียนรักด้วยยังลบด้วยนะครับ ออนทุกวันศุกร์เลยนะครับ พี่เจมส์ล่ะคะ ครับ เรื่องเดียวกันครับ ช่องจิม M25 นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับ ทางวิวครับขอบคุณ เย้ นี่ล่ะนี่ คอน ล่ะ เสิร์ตล่ะคอนเสิร์ต ใช่จะมาแล้วจะ ค มา อน แล้ว เสิร์ต ตอนขอสาม คอนเสิร์ตก็น่าจะประกาศกันไปแล้วแหละ ก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกเรา2 คนครับ ที่ Impact Arena ครับ ก็จัดขึ้นนะครับ ให้ทุกคนไปดูกันด้วยนะครับ ก็ปีที่แล้วนี่เป็นเรียกว่าอะไรเป็นตัวเปิดแล้ว อันนี้มาภาค 2 แล้ว ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันว่าปีนี้จะเป็นไงบ้างนะครับผม เย้ นี่ล่ะ ไปดูแน่นอนฝากไลน์ของดิฉันทั้ง 2 คนด้วยนะคะ เจมินายและโฟร์นะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ อ่า
แต่ช่วงหน้ายังอยู่กับทอกกระเทยต่อนะคะ กลับมาเจอกับฟรีฟรอมจ้า วันนี้ฟรีฟอร์มน้องลูกแพมและการเรือนมาอีกแล้วพับกระดาษทำจรวดไปยิงลูกโป่งกันนี่อุ้ยประกบกันพอดีเลยค่ะโอ้โหความเบี้ยวไม่วัดแม่อะไรเลยฉันไม่เอาเยนนี่เข้าทีมนะโอเคฟรีฟอร์มนะคะวันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะช่วงนี้มันว่างๆแบบคือช่วงเนี้ยจะดูพวกคลิปอันนี้บ่อยอ่ะพวกแบบว่าอาร์ตคอลเลก5 minute class อะไรอย่างเงี้ยวันก่อนไปเจออยู่อันแบบจริงๆก็เจอหลายอันจะเป็นคลิปที่แบบเหมือนทำแบบที่ยิงจรวดกระดาษอ่ะมีใช้ตะเกียบบ้างมีใช้กระดาษบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงไปได้ไกลแล้วแบบทิ่มลูกโป่งแต่อะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยทำได้จริงเหรอวะก็เลยเอาวันนี้ฟรีฟอร์มน้องลูกแพมและการเรือนมาอีกแล้วพับกระดาษทำจรวดไปยิงลูกโป่งกันเอาวันนี้เดี๋ยวจะแบบว่าเราต้องเริ่มพับตามเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปยิงแบบลงไปท้าชิงยิงลูกโป่งกันนะตามคลิปนี้เพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลาทำเลยวัด4 เซนเหรอ2.5 แล้วก็ 2 หรอ นี่สุดท้ายขึ้น1 เซนได้ ได้แล้ว ต่อไป4 เซนติเมตรเอามาพับครึ่งหรอ แล้วเอาอันที่ 2.5 เซนติเมตรมาตั้งฉากตั้งฉากอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นเหมือนเสื้อกิโมโนอย่างนี้เหรอ ต่อไป ประกบเข้าหา ประกบยังไงกันไหมสิ ประกบเข้าหากัน นี่อุ้ยประกบกันพอดีเลยค่ะโอ้โหความเบี้ยวไม่วัดแม่อะไรเลยฉันไม่เอาเยนนี่เข้าทีมนะต่อไปหยิบอัน 2 เซนติเมตรแล้วครับครึ่งค่ะ2 เซนเหรอแล้วโทษทีค่ะ โอ้โหโอ้โห 2.5 เห็นไหมเขาบอกแล้วเวลาทำการฝีมือมันจะทำให้ใจเย็นพับครึ่งเสร็จปุ๊บเอามาสอดใส่ไกปืนที่เราทำนี่อุ้ยฉันทำได้แล้วฉันทำได้แล้วนี่อย่างนี้สอดไปจนสุดเลยเหรอต่อไปอีกอัน 2 เซนค่ะพับครึ่งแล้วสอดกลับเข้าไปที่หัวปืนลำดับต่อไปนะคะแท่ง1 เซนเราจะเอามาตัดครึ่งค่ะด้านบนทำเป็นโค้งๆแบบนี้เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บไอ้ปืนที่เราทำค้างไว้นะคะมาร์กจุดไว้สำหรับเกี่ยวหนังยางที่หัวปืนเพื่อที่เราจะสอดไกปืนเข้าไปต่อไปเอาคัตเตอร์กรีดตามรอย3 รอยที่เรากรีดเมื่อกี้ที่หัวข้างหลังกรีดเป็นแนวตรงเพื่อให้มันทะลุออกมาได้ของยายได้แล้วตอนนี้นะคะฐานปล่อยจรวดของเรานะคะน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปทดลองนะคะว่าฐานปล่อยจรวดของแต่ละคนเนี่ยทำงานกันได้ดีแค่ไหนนะคะเราจะไปกันที่องค์การ NASA Space Dome
เอาล่ะ ปืนมันสวยก็เท่านั้น มันอยู่ที่ว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า เราจะแข่งกัน จะให้โอกาสยิงได้คนละ3 รอบ วนกันอย่างนี้ไปเลย ใครยิงได้แตกเยอะที่สุดรับไปเลย 1,000 บาทเดี๋ยวไปกินหมูกระทะ โอเค ตะหนังยางกระเด็นมาถึงนี้เลยนะ ปิ๋วคนที่ 2 น้องเซน นัดที่ 1 ของเซนเล็บ ไปว้าโอ้ปิ๋วไปแล้ว1พร้อมพลอย พร้อมพลอยน้องพร้อมพงษ์อาศัยอยู่แถวพร้อมพงษ์พร้อมแล้วดอกที่ 1 ของพร้อมพลอย 1 2โอ้ยมายังไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะผ่านไป3 คนนะคะ มั่นใจไหมคะ หนูมั่นใจที่ หนู สุด มั่นใจ แล้วค่ะ ที่สุดเลย เป็นเรื่องโอ้ถ้าเกิดว่าให้พูดตอนนี้ก็คือว่าลางไม่ดีเจอไม่พร้อม เต็มตัวเล็งและอ้าวนิดเดียวก็ไม่นิดเท่าไหร่ ต่อไปบังออน ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่ามีแนวโน้มจะชื่อบังออนได้ ชื่อแพรวค่ะ แพรวตอนนี้เท่าจากการคำนวณโดยตานะคะ ปืนอีแพรวหล่ยโถ้วยสุดเลยค่ะ แย่มาก ยุ่ยมากพร้อม 1 2 ไป โอ้ย ตอนนี้ครบหมดแล้วเนาะตาที่ 2 มึงกลัวเหรอ อีลูกโป่งอัพมึงกลัวเหรอ ฮะเสิร์ฟเข้ามาใกล้ๆลูกที่ 2 ของคุณยายค่ะ ว้าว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 1 คะแนนเฮ้ยไม่น่าเชื่อ พร้อม ลูกที่ 2 ของเซน โอ้โห อยากให้คะแนนพิเศษแต่ว่าไม่ให้ ลูกที่ 2 ของพลอยพร้อม ตอนยิงหนังยางไม่ไป แต่พอไอ้เพื่อปลาหัวเราะ ก็คือว่าหลุดออกมา ไอพันนี พร้อม อุ๊ย ตอนนี้ลมขึ้นลมสงบแล้ว ยิง โอ้นิดเดียวก็ไม่นิดเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่านิด ลูกที่ 2 ของไม้เต็มตัว ไปค่ะ โอ้ยติดเชื้อค่ะ ติดเชื้อนะครับแหมลูกที่ 2 ของแพรวค่ะ เต็มตัว 1 2 ว้ายว้ายนิดเดียวว้ายนิดเดียวอ่ะลูกที่ 3 ของคุณยายนะคะ 1 2 รอบที่ 3 ของคุณยายปิ๋วอุ้ยนี่มีการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ไปค่ะ ว้าวว้าวเป็น1 เท่านะคะ เอาไปปลาสิปลาเฉยๆสิก็ยังไม่โดนนะคะพร้อมพลอยปิ๋วไปเลยไอพร้อมไปค่ะอุ้ยไอตามปิ๋วลำดับต่อไปไม้ไงชื่อไม้
1 2 ไปค่ะว้าวแพรวกับปืน อินดี้ของนาง ปืนที่สู้ชีวิตว้า ตอนนี้นะคะ นอกจากปืนที่ยุยแล้วจรวดก็ยุยด้วยนะคะปาไปเลยปาไปเลยก็ยังไม่โดนนะคะมาว่าเธอถามคนตกรอบแล้วนะซาเดนเดทนะไม่ไปอ่ะอุ้ยหลังจากที่ปืนที่เราทำมานะคะสั่งกระบวยห่วยแตกกันทุกคนนะคะ เราจะมาใช้อันนี้แทนอุ้ยว้าวว้าวเพราะฉะนั้น 1,000 บาทเป็นของเซนโอ้ยตายละอ่ะเป็นอันสรุปว่าวันนี้ไม่ต้องไปทำเล่นหรอกเนาะ1 อันตรายด้วย 2 ไม่ทำไม่ได้จริงด้วยถือว่ามาพิสูจน์คลิปนะคะวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนและแสดงความยินดีกับเจนอีกครั้งหนึ่งเหมือนไม่เหนื่อยเนอะแต่มันเหนื่อยเนอะมันเหนื่อยไม่เท่าอายอ่ะเอาว่ายังไงสัปดาห์หน้านะคะ4 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่ GMM 25 กับท็อกกระเทยสอเสือกะลันนะคะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของเธอเดฟแอนด์เฟรนด์เลยวันนี้ลาไปแล้วเหลือจะต้องขอไปแก้ตัวหน่อยนะคะลาตรีสวัสดิ์ทุกคนสวัสดีค่ะ